แล้วรู้สึกผิดมาก ผิดมาก ผิดมากเลยฮะ I am superstar in Thailand แฟนคุณแต่ละคนสูงนะ เรารู้มา มีใครบ้างครับพี่ลูกของเราเนี่ยท้องก่อนแต่งหรือแบบมัธยมแล้วท้องขึ้นมาวันนี้ผมเป็นโรคแบบน้ำในหูไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเลิกเป็นแอร์ได้เลยแล้วมาอยู่กับบ้านที่เมืองไทย